วัสดีครับวันนี้จะมาสอนสุ่มในกาลิน่านะครับไปดูกันเลยนี่นะครับเมื่อทุกคนเข้ามาก็ให้กดไปที่รูปไฟตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะมีให้หมุนนะครับเราก็จิ้มไปแสดงว่าได้5 เป็นนะครับเราก็กดตรงนี้ครับหรือเราอยากรู้ข้อมูลอะไรเราก็เข้าไปดูได้นะครับเนี่ยข่าวสารเยอะแยะเลยฮีโร่ตัวไหนน่าเล่นอะไรประมาณนี้นะครับก็มารีวิวแค่นี้นะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ